ลึกลงไปณเชิงภูเขาไฟฟูจิผืนป่าสีเขียวขจีผืนหนึ่งเหยียดตัวยาวออกไปราวกับเป็นทะเลต้นไม้ป่าแห่งนี้คือดินแดนที่ความงดงามและความน่ากลัวผสมรวมเข้ามาบรรจบกันและภายใต้ร่มเงาที่หนาทึบแม้แต่แสงของดวงอาทิตย์ยังส่องลงมาไม่ถึงกลับมีเรื่องที่น่ากลัวที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้และบางจุดลึกเข้าไปในป่าเข็มทิศก็ไม่สามารถใช้งานได้รวมถึงสัญญาณจากโลกภายนอกก็ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงมันเป็นผืนป่าที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติแต่สำหรับใครบางคนการมาณที่แห่งนี้เปรียบเสมือนการตีตั๋วเที่ยวเดียวของพวกเขาวันนี้ผมอยากพาทุกคนเดินลึกเข้าไปในป่าครับและศึกษาประวัติศาสตร์ของป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่ากลัวและความน่าหดหู่ที่สุดที่อยู่ใกล้เมืองหลวงอย่างโตเกียวและนี่คือป่าอาโอกิงาฮาระป่าที่สมัยก่อนขึ้นชื่อเรื่องตั๋วเที่ยวเดียวและมีเรื่องเล่าที่น่าขนลุกรอทุกคนอยู่ข้างหน้าครับทริปนี้เราเริ่มต้นจากโตเกียวครับจากโตเกียวขับรถประมาณ1ชั่วโมงก็จะถึงป่าแห่งนี้ผมได้ยินเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับป่าแห่งนี้มานานมากและเคยมีเป้าหมายว่าสักวันหนึ่งครับผมจะลองมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติให้ดูสักครั้งจนตอนนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ครับเลยเก็บภาพมาฝากทุกคนพร้อมกับขอรับหน้าที่เป็นไกด์พาทุกคนเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาตินี้ไปด้วยกันนะครับแต่ก็ต้องพูดตามตรงคำว่าใจนึงผมก็กลัวว่าจะเจอสิ่งของอะไรบางอย่างโดยความที่ป่านี้เป็นที่เรื่องลือถึงจุดประสงค์ของใครบางคนในการมาที่ป่าแห่งนี้ใจหนึ่งก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปเรื่อยๆเราอาจจะเจอสิ่งของหรือว่าล่องรอยเหล่านั้นครับซึ่งผมไม่อยากเจอเลยมันน่าจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วเพราะว่าเหมือนเขาพยายามแบบไม่โปรโมทเรื่องป่ามรณะที่มันอีกชื่อหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าจากที่เซิร์ชข้อมูลมาก็ยังมีอยู่นะแต่เขาปิดตัวเลขเพื่อไม่ให้เกิดการ copycat แล้วก็พยายามทำให้ป่าเนี้ยเหมือนแบบเปลี่ยนชื่อเสียงเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปเป็นเหมือนแบบเส้นทางศึกษาธรรมชาติอะไรประมาณมันก็จะได้แบบว่านักท่องเที่ยวก็จะเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าพอป่ามันขึ้นชื่อเรื่องนั้นอ่ะคนปกติเขาก็จะไม่มาเนี่ย หมายถึงใครจะอยากมาใช่ป่ะมันขึ้นชื่อเรื่องนั้นอ่ะเข้าไปแล้วอาจจะเจอสิ่งของหรือหนักสุดอาจจะเจอบอดี้อะไรเงี้ยคิดว่าไม่น่ามีซื้อตั๋วครับก็น่าจะเดินเข้าไปเรื่อยๆแหละไปครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปในป่านี่ครับผมอยากชวนทุกคนมาดูประวัติศาสตร์ของป่านี้กันก่อนเพราะเราต้องดูลึกไปถึงข้อมูลภูมิศาสตร์ของละแวกพื้นที่ภูเขาไฟฟูจิด้วยครับป่าอาโอกิงาฮาระหรือที่รู้จักกันในนามจูไคซึ่งแปลว่าทะเลแห่งต้นไม้เป็นผืนป่าที่มีโครงสร้างทางธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์ของการก่อตัวที่เชื่อมโยงโดยตรงกับวิวัฒนาการของภูเขาไฟฟูจิในทางธรณีวิทยาพื้นที่บริเวณภูเขาไฟฟูจิผ่านการพัฒนามาอย่างยาวนานนับแสนปีครับโดยเริ่มต้นจากภูเขาไฟโคมิตาเกะซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดและเริ่มปะทุในช่วง 700,000 ปีถึง 200,000 ปีก่อนตามมาด้วยภูเขาไฟฟูจิยุคเก่าซึ่งมีการปะทุในช่วง 100,000 ปีถึง 9,000 ปีก่อนจะเข้าสู่ภูเขาไฟฟูจิยุคใหม่ซึ่งเริ่มต้นเมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อนจนถึงปัจจุบันครับการกำเนิดของป่าอาโอกิงาฮาระก็ได้เกิดขึ้นในช่วงยุคภูเขาไฟฟูจิยุคใหม่นี่เองผืนป่าแห่งนี้ก่อตัวขึ้นบนฐานของธารลาวาที่พ่นออกมาจากการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟฟูจิในช่วงค.ศ. 864ซึ่งตรงกับปีที่ 6 แห่งรัชสกโจกังในยุคเฮอันซึ่งถือเป็นการประทุครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการบันทึกไว้ของญี่ปุ่นเลยครับรวมถึงการปะทุที่เกิดขึ้นกับภูเขานากาโอยามะด้วยซึ่งเป็นภูเขาไฟบริวารข้างเคียงของภูเขาไฟฟูจิมวลลาวาบะซ้อเหลวปริมาณมหาศาลกว่า 1.3 พันล้านลูกบาศก์เมตรได้ไหลหลากลงสู่พื้นที่ลาดเชิงเขาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและธารลาวาดังกล่าวนี้ถูกเรียกในเวลาต่อมาว่าลาวาอาโอกิงาฮาระและตามความเชื่อโบราณก่อนการปะทุนี้ทะเลสาบไซโนมิที่อยู่บริเวณนั้นเคยเป็นพื้นที่สิงสถิตของเทพเจ้ามังกรและภายหลังจากการปะทุเสร็จสิ้นและธารลาวาเย็นตัวลงชาวบ้านในพื้นที่นี้ยังคงสืบทอดการบูชาเทพมังกรนี้โดยมีการสร้างศาลเจ้าหลักประดิษฐานไว้ภายในถ้ำริวกูซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับทะเลสาบไซโกะในปัจจุบันครับจนหลังจากการสะสมตัวและการเย็นตัวของหินภูเขาไฟเป็นเวลากว่า 1,100 ปีพืชพันธุ์และสิ่งมีชีวิตต่างๆเริ่มเข้ามาตั้งรกรากจนกลายเป็นป่าดิบชื้นที่หนาแน่นตั้งอยู่บนฐานหินลาวาบาซอลต์ที่แน่นหนาและครอบคลุมพื้นที่ไปถึงประมาณ 30-35 ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวครับก็ตรงนี้คือเหมือนให้เราซื้อตั๋วแล้วเข้าไปในถ้ำลมซึ่งมันจะอยู่ข้างหน้าแต่ว่าทางเดินป่าจริงคือเราเดินเข้าไปตรงนี้ได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เราคิดว่าเราจะเข้าไปเดินป่าจุดประสงค์ของเราคือเราไม่ได้แบบว่ามาดูถ้ำแต่ว่าไม่ค่อยมีใครมาทางนี้เลยว่ะ แล้วก็บริเวณนี้คือมันจะมีหินลาวาค่อนข้างเยอะนะซึ่งหินลาวา
ไปอ่านมาว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้เข็มทิศลวนเนาะแล้วก็เหมือนแบบเราจะกลับไม่ได้อะคนสมัยก่อนนะจริงๆสมัยนี้ก็กลับไม่ได้เพราะไม่มีเน็ตแต่คิดว่าทางมันก็เป็นทางแบบเดินแบบชัดๆนะมันไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปในป่าเห็นไหมมันก็เดินอย่างเงี้ยถ้ามีป้ายก็คิดว่าน่าจะกลับถูกแต่เหมือนคนอ่ะจะไม่มาทางนี้เว้ยคนเขาไปถ้ำลมหมดเลยเหมือนเราเดินมาตรงนี้คนเดียว ที่เหลือเขาไปดูถ้ำลมหมดเลยยอมรับว่าสวยสำหรับเรานะคือไม่ค่อยได้เห็นมันแบบมันมีมอสนะแล้วความรู้สึกเหมือนอากาศมันกดพออากาศมันกดแล้วแบบมันหายใจลำบากไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะหรือกดดัน เพราะสตอรี่ที่รู้มารู้เปล่าก็ไม่รู้แต่เส้นทางศึกษาธรรมชาติก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่และเมื่อเราพูดถึงป่าอาโอกิงาฮาระภาพจำของทุกคนคงหนีไม่พ้นเรื่องราวที่น่าหดหู่ใช่ไหมครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าหากเราตัดเรื่องลี้ลับออกไปสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนป่าแห่งนี้กลับเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นครับจุดเริ่มต้นของความบิดเบี้ยวของป่านี้มันเกิดขึ้นในยุคที่ภูเขาไฟฟูจิระเบิดครั้งใหญ่แล้วพ่นลาวามหาศาลไหลบ่าลงมาทับถมทุ่งหญ้าในช่วงนั้นและเมื่อเวลาผ่านไปนับพันปีลาวาเหล่านี้กลับแข็งตัวขึ้นมากลายเป็นชั้นหินหนาทึบเมล็ดพันธุ์ที่ตกลงมาบนพื้นที่แห่งนี้ไม่สามารถชอนชัยรากลงไปได้เหมือนกับป่าทั่วไปพวกมันจึงต้องดิ้นรนด้วยการแผ่ขยายรากบิดตัวชอนชัยไปตามพื้นผิวหินภูเขาไฟเกิดเป็นภาพรากไม้ตะปุ่มตะป่ำขดงอไปตามพื้นผิวลาวาและสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของป่านี้ครับคือความเงียบนักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าทันทีที่ก้าวเท้าลึกเข้าไปในป่าแห่งนี้เสียงรอบตัวจะถูกตัดขาดทันทีครับซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ปรากฏการณ์ที่อธิบายได้ด้วยลักษณะของหินลาวารูพุนซึ่งมันคือโครงสร้างของหินใต้ป่านี่ครับที่มีรูพุนเล็กๆนับล้านก้อนมันทำหน้าที่เหมือนแผ่นซับเสียงตามธรรมชาติชั้นดีผนวกกับความหนาแน่นของต้นไม้ที่บังลมจนมิดทำให้เสียงทุกอย่างถูกดูดซับเข้าไปจนหมดป่านี้จึงเงียบมากครับเงียบจนคุณได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเองรวมถึงเสียงหายใจด้วยครับและหนึ่งเรื่องเล่าที่โด่งดังก็คือเข็มทิศที่ผิดเพี้ยนและสัญญาณ GPS ที่ขาดหายไปจนทำให้คนที่หลงป่าหลายคนหาทางออกมาไม่ได้ครับหลายคนเชื่อว่ามันคือพลังงานลี้ลับแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้วิทยาศาสตร์ก็ตอบได้ครับมันเป็นเพราะหินภูเขาไฟที่นี่ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุเหล็กธรรมชาติและมันมีปริมาณที่สูงมากมันจึงปล่อยสนามแม่เหล็กออกมารบกวนเข็มทิศอนาล็อกในบางจุดให้แกว่งไปมาจนผิดเพี้ยนครับจริงๆมันมีทางแยกอยู่นะแล้วมันก็มีแบบร่องรอยของการเดินไปเห็นไหมเนี่ยมันเป็นร่องรอยเหมือนว่ามันเคยมีคนเดินแต่มันออกนอกเส้นทางไอ้นี่นะเส้นทางหลักเนี่ยมันเดินเป็นหลุมลงไปอ่านข้อมูลมาบอกว่าถ้าสมมุติเราเจอบอดี้ก็ให้รีบไปบอกเจ้าที่ให้รีบถอยห่างออกมาอย่าไปยุ่งอะไรตรงนั้นแล้วก็วิ่งไปบอกเจ้าที่แล้วเดี๋ยวเขาจะมาจัดการเองอะไรประมาณนี้แต่มันจะไม่เยอะเหมือนแบบยุคก่อนๆแล้วมันจะมีช่วงยุคหนึ่งที่แบบว่าคนในสังคมคือเครียดกันมากใช่ไหมก็เลยป่านี้ก็จะหนาแน่นนิดนึงอะไรแต่ช่วงนี้คือก็ลดน้อยลงไปเยอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็ยังพอมีอยู่แต่อันนี้คืออากาศเย็นมากเย็นจริงเย็นแบบเย็นเลยแล้วมันเงียบแล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เมื่อกี้คือลานจอดรถคือที่มากันเยอะคือมาถ้ำลมหมดเลยถ้ำลมถ้ำน้ำแข็งอะไรเงี้ยเพิ่งรู้เหมือนกันหรือเขาไม่อยากเข้ามาในป่าเนี่ยแต่คือถ่ายรูปตรงไหนคือสวยหมดเลยนะมันแบบมันแปลกตาบ้านเรานะเพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยเจอมอสมันความชื้นใช่ไหมเนี่ยมอสมันเกาะเต็มมันจะมีความแบบไม่ใช่ป่าบ้านเราพอเรามาดูแล้วมันก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะแปลกตานะมันแปลกตาจริงเดี๋ยวลองเดินตรงเข้าไปถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเดินตามเรามาเจอป้ายนี่นะแล้วก็เป็นทางแยกซ้ายขวาซึ่งถ้าไปทางซ้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าดูป้ายใช่ไหมมันก็จะเขียนเป็นไอเคฟก็คือไปถ้ำน้ำแข็งเดินไปซ้าย เมื่อกี้คือซื้อตั๋วไม่รู้ว่าถ้าไปอย่างนี้แล้วยังไงต่อหรือว่าถ้าไม่ซื้อตั๋วเมื่อกี้เดินไปคือก็ไม่มีตั๋วยื่นให้เขาอยู่ดีหรือเปล่าแต่ว่าทางขวาเนี่ยก็คือเป็นเทลนะเนเจอร์เทลเราน่าจะต้องเดินไปตรงนี้เขียนว่าเลคโชจิโกะอาจจะเจอทะเลสาบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันป้ายแบบเก่ามากทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้โดนน้ำโดนอะไรซ้อเหรอตรงบริเวณป้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอที่นั่งเลยนะก็เป็นปกติที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติเนาะเขาก็จะแบบมีจุดดรอปให้แบบว่าเพื่อใครเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็เดินมาได้ไม่ไกลนะจากทางเข้าก็ไม่ถึง1 กิโลก็จะมีจุดดรอปแล้วก็เจอทางแยกเมื่อกี้ว่าให้ไปซ้ายไปขวาเนาะเดี๋ยวเราไปขวาตามที่เราบอกแล้วตอนนี้เราเจอพี่ๆนักเดินเนาะมีเพื่อนละ แต่ต้องให้พี่ๆเขาเดินไปก่อนเพราะว่าเราจะหยุดถ่ายรูปแต่ตรงนี้สวยมากเลย
มันเป็นใบๆแบบเล็กๆเหมือนตรีศูนย์เลยอะและหากเราย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ยุคที่ญี่ปุ่นต้องเผชิญหน้ากับทุพพิฆภัยหรือช่วงข้าวยากหมากแพงอย่างรุนแรงมีเรื่องเล่าขานถึงพิธีกรรมอันโหดร้ายที่เรียกว่าอุบาสึเตะซึ่งเป็นประเพณีที่ครอบครัวยากจนที่ไม่มีแม้แต่อาหารมาประทังชีวิตจำใจต้องแบกผู้สูงอายุหรือคนป่วยภายในบ้านเดินลึกเข้ามาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้ครับเพื่อให้ธรรมชาติพรากชีวิตพวกเขาไปและลดภาระปากท้องของคนที่เหลืออยู่เสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวของผู้ถูกทิ้งจึงกลายเป็นมวลสารแรกที่ปกคลุมป่านี้ไปด้วยความโศกเศร้าและในทางความเชื่อพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่นป่าแห่งนี้จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในจุดศูนย์รวมของวิญญาณแค้นหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ายูเรคือวิญญาณที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยความทุกข์ทรมานและยังไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ถ้าเป็นภาษาบ้านเรานั่นจะคือการตายโหงครับและชาวบ้านในแถบนี้เชื่อกันว่าวิญญาณเหล่านี้นี่เองที่ยังคอยวนเวียนอยู่ตามพุ่มไม้คอยส่งเสียงกระซิบล่อลวงผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอให้เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนหลงทางและไม่สามารถกลับออกมาได้ครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนให้ป่าแห่งนี้ให้กลายเป็นหมุดหมายแห่งความสูญเสียในสังคมร่วมสมัยอย่างแท้จริงกลับไม่ใช่เรื่องผีสางครับแต่เกิดจากอิทธิพลของหน้าหนังสือที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยย้อนกลับไปในช่วงปี 1960 ครับจะมีนิยายรักดราม่าเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่านามิโนโตะหรือ Tower of Wave ของนักเขียนชื่อดังเซโชมัตสึโมโตะได้พรรณนาถึงตอนจบของคู่รักคู่หนึ่งที่เลือกใช้ป่าแห่งนี้เป็นสถานที่จบชีวิตของพวกเขาเพื่อรักษาความรักอันเป็นนิรันดร์นิยายเรื่องนี้โด่งดังมากครับจนเกิดพฤติกรรมเลียนแบบเกิดขึ้นในสังคมและมันยิ่งตอกย้ำความรุนแรงเข้าไปอีกในช่วงปี 1993 ครับเมื่อมีการตีพิมพ์หนังสือคู่มือการจบชีวิตตัวเองที่มีชื่อว่า The Complete Manual of Suicide ซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าป่าแห่งนี้คือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดและอิทธิพลของหน้ากระดาษเหล่านี้เองที่ตัดริบบิ้นเปิดประตูต้อนรับผู้คนที่สิ้นหวังจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกลับกลายเป็นว่าสื่อที่หยิบวัตถุดิบของป่านี้ไปผลักดันให้ผู้คนตีตั๋วเที่ยวเดียวเข้ามาโดยที่ธรรมชาติก็ไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นด้วยเลยครับนี่สังเกตว่าบางต้นไม้ก็จะมีรอยอะไรแปลกๆไม่รู้ว่ารอยยางหรือว่าอะไรไม่รู้นะเห็นต้นไม้ต้นนู้นปะตรงกลางเฟรมเห็นปะเนี่ยมันจะมีรอยขาวๆไม่รู้ว่ายางหรือว่าอะไรไม่รู้นะแต่มันแบบสีมันแบบผิดแปลกอาจจะเป็นยางต้นไม้ก็ได้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเหมือนคนเอาสีมาป้ายปะอย่างต้นกลางเฟรมเนี่ยคือรอยแบบว่ารอยถากแต่ต้นมันแปลกเจอหลายต้นแหละแต่ไม่รู้คืออะไรมุมนี้แปลกมากเลยเหมือนเป็นร่องหุบผาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีแท่งๆไม่แน่ใจว่าอ๋ออาจจะเคยเป็นม้านั่งใช่ไหมอาจจะเคยมีแผ่นไม้วางตรงนี้แล้วให้คนนั่งพักแต่แผ่นไม้ไม่มีนะเดินน่าจะมีคนเดินลงไปวะเนี่ยมันเป็นรอยเหยียบนะมอสมันหายไปแล้วก็เดินลึกเข้าไปพูดแต่ตรงนี้เหมือนงูใหญ่เหมือนงูตัวยาวเห็นไหมเนี่ยสีขาวเส้นนี้เห็นไหมมันเป็นเถาวัลย์หรืออะไรไม่รู้แต่มันเลื้อยแบบมีพืชพันธุ์เยอะแยะที่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอแล้วมันก็มีความแปลกความผุแปลกๆอย่างเงี้ยตามธรรมชาติแหละเนี่ยตอนแรกมองไกลๆนึกว่าหัวคนมองจากตรงนู้นมองอย่างเงี้ยเหมือนนึกว่าคนชะโงกหัวมาหรือเหมือนคนหลบหลังต้นไม้มองไกลๆตอนแรกนะ มันดำด้วยจริงๆก็จิตตุงเป่งไปเองเราเข้ามาคือเราปักใช่ไหมว่าเราอาจจะเจอสิ่งของหรือว่าเจออะไรเงี้ยแต่จริงๆเราว่าไม่น่าเจอเจ้าหน้าที่เขาน่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละมันเป็นเส้นทางที่คนเดินบ่อยด้วยแล้วคนเดินแล้วเวลาคนเจอเขาก็จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ถูกไหมเขาคงไม่ปล่อยหรอกยกเว้นแต่ว่าความเสียวอย่างหนึ่งคือเวลาเราใช้เลนส์ซูมแล้วถ่ายเจาะเข้าไปในป่าอะไรเงี้ยกลัวแบบไปติด ติดอะไรไกลๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนอกเส้นทางการเดินแต่เราว่าไม่เจอหรอกแต่มันเย็นจริงนะมันเย็นจริง และคำถามที่น่าคิดที่สุดก็คือทำไมหลายคนถึงยังเลือกที่นี่เพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างของพวกเขาซึ่งในทางจิตวิทยาครับมีคำอธิบายที่เรียกว่า The Psychology of Place หรือจิตวิทยาแห่งสถานที่คนที่ตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการความทรมานแต่พวกเขาต้องการความเงียบสงบและการหลบหนีจากสายตาที่คอยตัดสินของสังคมสายตาของคนรู้จักและความคาดหวังอันหนักอึ้งผนวกกับแรงขับเคลื่อนที่อันตรายที่เรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบหรือการ copycatที่เมื่อมีคนเคยทำมาก่อนหน้านี้ความรู้สึกว่าสถานที่นี้คือทางออกที่ยอมรับกันในกลุ่มของคนสิ้นหวังก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น
แต่ในความมืดมิดนั้นสังคมก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับภายในป่ายังมีระบบป้องกันภัยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดประสิทธิภาพสูงคอยตรวจจับผู้ที่เดินแยกออกไปนอกเส้นทางท่องเที่ยวและที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มฮีโร่ผู้พิทักษ์ป่าครับพวกเขาคือเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนหรือ Forest Ranger รวมถึงอาสาสมัครท้องถิ่นที่อยู่ทิศตนเดินเท้าเข้าไปในจุดลึกของป่าเป็นประจำงานของพวกเขาคือการสังเกตพฤติกรรมถ้าพวกเขาเจอใครที่เดินตัวเปล่าเข้ามาหรือมีแววตาที่เลื่อนลอยดูแล้วน่าสงสัยพวกเขาจะเข้าไปทักทายชวนคุยและหยิบยื่นความช่วยเหลือทันทีครับซึ่งในแต่ละปีอาสาสมัครกลุ่มนี้สามารถช่วยชีวิตคนและส่งผู้คนกลับบ้านได้เป็นจำนวนมากครับและหากคุณลองค้นหาบนอินเทอร์เน็ตเพื่อดูว่าในแต่ละปีมีสถิติตีตั๋วเที่ยวเดียวมาที่ป่าแห่งนี้เท่าไหร่คุณจะไม่สามารถหาข้อมูลทางสถิตินี้ได้ครับเพราะตัวเลขอย่างเป็นทางการได้ถูกสั่งให้หยุดเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างเด็ดขาดมาตั้งแต่ช่วงปี 2010 แล้วครับนโยบายการปกปิดข้อมูลนี้ไม่ใช่เพราะทางการต้องการปกปิดความผิดพลาดแต่เป็นมาตรการทางจิตวิทยาที่ผ่านการคิดมาอย่างดีเพราะในอดีตนั้นยิ่งสื่อประโคมข่าวว่าภายในปีนี้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตมากเท่าไหร่มันกลับยิ่งไปตอกย้ำภาพจำอันมืดมนและกลายเป็นแรงขับเคลื่อนอันตรายที่กระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบมากขึ้นเท่านั้นครับทางการญี่ปุ่นจึงเลือกที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการทำให้สถานที่แห่งนี้เงียบสงบลงให้มากที่สุดในหน้าข่าวและหน้าฟีดออนไลน์และมันก็ได้ผลครับเพราะก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตัวเลขความสูญเสียในป่าแห่งนี้มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องจนแต่ระดับต่ำสุดในรอบหลายสิบปีซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่เกิดจากการร่วมมือกันของเจ้าที่ในป่าแห่งนี้รวมถึงการคุมเข้มเรื่องข้อมูลที่ถูกปล่อยออกไปและสุดท้ายนอกเหนือจากกล้องวงจรปิดและเจ้าที่ลาดตระเวนแล้วครับชุมชนรอบพื้นที่ป่าแห่งนี้ตั้งแต่พนักงานร้านสะดวกซื้อพนักงานขายตั๋วเท่าน้ำแข็งไปจนถึงคนขับรถแท็กซี่บริเวณนี้บางคนอาจจะได้รับการฝึกอบรมในด่านหน้าเพื่อตรวจจับสังเกตถ้ามีใครนั่งแท็กซี่มาลงบริเวณป่าแห่งนี้เพียงลำพังด้วยแววตาที่เลื่อนลอยหรือเดินเข้ามาที่ร้านค้าเพื่อซื้อเชือกและไฟฉายในช่วงเวลากลางวันหรือว่ากลางคืนสัญญาณเตือนภัยเงียบๆเหล่านี้จะถูกส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทันทีครับเพื่อเข้าชาร์จและหยิบยื่นความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีก่อนที่พวกเขาจะก้าวเท้าหายเข้าไปในป่าครับก็ได้ยินเสียงหัวเราะจากที่ไกลๆของนักท่องเที่ยวคือมันนิดนึงมันก็ได้ยินเลยเพราะป่ามันเงียบมากคือถ้าเดินคนเดียวเราก็จะได้ยินแค่เสียงรองเท้าเราไปเหยียบกับใบไม้ที่พื้นใช่ไหมแล้วก็เสียงลมหายใจของเราเสียงหัวใจเต้นด้วยอีกเรื่องนึงคือก่อนหน้านี้เราไปสุสานใช่ไหมสุสานก็เกี่ยวข้องกับความตายใช่ไหมในป่านี้ก็เกี่ยวข้องกับความตายแต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันคือสุสานมันแบบมีการรับรู้แล้วอะเข้าใจไหมรับรู้แล้วว่าเสียชีวิตอะไรเงี้ยรับรู้แล้วครอบครัวรับรู้แล้วอะไรเงี้ยแต่นี่คือถ้าเกิดเจอสมมุตินะถ้าเกิดเจอก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรับรู้ถึงเขาอะไรเงี้ยคือเขาเลือกที่จะทำแบบนั้นมันเลยให้ฟีลไม่เหมือนกับเราไปเดินสุสานเลยแต่มันก็จะเย็นๆอะไรเงี้ยเยือกๆหน่อยหายใจลำบากแล้วก็ด้วยความที่ป่าแบบปิดทึบใช่ไหมต้นไม้สูงเยอะมากแสงอาทิตย์ก็จะตกลงมาไม่ค่อยถึงมีแค่บางจุดที่แสงตกเนี่ยจะเป็นร่องเห็นไหมเป็นร่องที่ไม่มีอะไรบังถ้ามีแดดก็จะตรงนี้ก็จะสว่างหน่อยแต่มันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะแต่เราว่าใครแบบชอบถ่ายป่าชอบถ่ายต้นมอสที่แบบเมืองไทยไม่มีก็น่าจะได้รูปที่มันนี่แหละตรงนี้ก็เป็นร่องเลยเป็นร่องเดินเข้าไปเห็นไหมเราเจอร่องบ่อยมากข้อมูลจากที่อ่านมาคือคนที่เขาเลือกที่จะมาป่าเนี่ยเขาจะไม่ใช่แบบทำแบบทางคนเดินรู้ศึกษาเส้นทางธรรมชาติเขาจะต้องแบบปลีกวิเวกเขาอาจจะไม่ได้เป่าประกาศว่าให้เจอเราอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเราแบบอาจจะต้องฉีกออกไปในป่าลึกๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นร่องแบบเดินเข้าไปลึกๆแล้วค่อยไปกระทำแต่เราว่าแบบไกลๆฉีกจากตรงนี้เลยแบบเดินเข้าไปยากๆเราว่าก็มีสิทธิ์นี่แหละก็เราเดินไปเลยตอนนี้คือเน็ตหายนะไม่มีเน็ตแต่ก็พยายามคีบบนเส้นทางรู้ศึกษาธรรมชาติอยู่เพราะเดี๋ยวออกนอกแล้วเดี๋ยวหลงแล้วก็หินในป่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำนะเป็นสีดำเห็นไหมเป็นหินลาวาที่เมื่อก่อนภูเขาไฟฟูจิเคยระเบิดเนี่ยแล้วก็แถวตีนภูเขาไฟฟูจิหินก็จะแบบดำๆหน่อยเป็นหินลาวาซึ่งหินลาวาก็จะทำให้เข็มทิศแปรปรวนเข็มทิศสมัยก่อนก็จะหมุนแล้วก็เกี่ยวกับสภาพจิตใจด้วยอาจจะโดนรบกวนอะไรบางอย่างอะไรจากที่ไปอ่านมาเจอรูทไปอีกรูทหนึ่งแต่ว่า do not enter ห้ามไปแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแปลว่าอะไรเน็ตไม่มีแปลด้วยตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้คือทำไมห้ามเข้าเหมือนกันเดี๋ยวเรากลับไปแปลที่โรงแรมไปทีนึงแต่มันเป็นทางแบบเหมือนเส้นทางอีกเส้นทางนึงนะเนี่ยเดินเข้าไปแบบใหญ่ๆเลยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหรือว่าอาจจะเป็นโซนที่ต้นไม้มันเริ่มล้มหรือเปล่าเพราะว่าเราก็เห็นซากต้นไม้ล้มอยู่เลยนะเนี่ยล้มอาจจะเป็นโซนที่อันตรายมันเริ่มล้มต้นไม้เริ่มผุอะไรเงี้ยกลัวนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปแล้วเจ้าหน้าที่เขายังไม่เคลียร์ทิ้งนี่ก็เป็นที่นั่งแบบใหม่มาก
มันเพิ่งเอามาวางเนี่ยไอ้จุดนั้นที่มันมีแท่งเนี่ยเราคิดว่ามันก็น่าจะมีแผ่นไม้มาวางแต่ว่าเหมือนเขายกออกไปก็ไม่รู้ทำไมและจากพื้นที่ป่าที่มีอยู่จริงบนโลกสู่พื้นที่แห่งจินตนาการที่ถูกนำไปตีความใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในโลกของ pop culture ป่าแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ในแผนที่ต่อไปครับแต่มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์สากลของเรื่องลึกลับและความน่ากลัวซึ่งปรากฏตัวอยู่ในสื่อบันเทิงทั่วโลกครับทั้งในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมังงะและแอนิเมะหากเรามองผ่านสายตาของชาวตะวันตกและฮอลลีวูดภาพจำของอาโอกิงาฮาระนี้มันจะถูกแต่งแต้มให้กลายเป็นป่าต้องคำสาปแบบ 100% ครับเช่นในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง The Forest หรือดราม่าลึกลับอย่าง The Sea of Thievesสื่อฮอลลีวูดมักจะเน้นย้ำความน่ากลัวผ่านมุมมองของคนภายนอกที่หลงเข้าไปในพื้นที่แปลกถิ่นเปลี่ยนรากไม้ที่บิดเบี้ยวและหมอกหนาทึบให้กลายเป็นกับดักทางจิตวิทยาและคอยหลอกหลอนตัวละครภายในเรื่องซึ่งหลายครั้งมันก็นำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่าสื่อตะวันตกมันจะปรุงแต่งความสยองขวัญให้เกินจริงจนอาจจะละเลยมิติของความโศกเศร้าและความจริงทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งของคนในพื้นที่ไปครับการเดินทางของอาโอกิงาฮาระในโลกของ pop culture จึงแสดงให้เห็นว่ายิ่งมนุษย์หวาดกลัวสถานที่นี้มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งพยายามหยิบมันมาเล่าเรื่องซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อพยายามทำความเข้าใจและเผชิญหน้ากับความมืดมิดนั้นผ่านจินตนาการจนในวันนี้ภาพจำของป่าในหน้าจออาจจะสยองขวัญและน่ากลัวกว่าป่าของจริงไปหลายเท่าตัวไปแล้วครับในขณะที่เรามาถึงสถานที่นี้จริงๆเรากลับได้เสพธรรมชาติที่สวยงามไม่ได้รู้สึกถึงความน่ากลัวเหมือนในหนังเลยครับเจอสิ่งแปลกอีกอย่างหนึ่งในป่าเจอดอกไม้มันขึ้นอยู่ต้นเดียวเนี่ยสีชมพูอยู่อันเดียวเลยก่อนนั้นนี้เจอไหมแทบไม่เจอนะแทบไม่เจอสีของป่านี่เลยพวกดอกที่มีสีอุ้ย เมื่อกี้ก็อันแคนนี่ความรู้สึกเหมือนรูปคนตรงต้นไม้เห็นปะ รู้สึกเองก็เฉยเนี่ยตรงนี้เป็นหัวปะลงมาไม่ใช่หรอกไม่มีหรอกนะดูดอกไม้ตอนนี้เราเจอป้าย3แยกอันนี้คือทางที่เรามาแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าไปปาร์กิ้งใช่ไหมก็คือทางนี้แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยอีกทางหนึ่งเนี่ยไปเลคโชจิโกะที่เราเดินตามมาตลอดแต่คือถ้าเกิดว่าเราไปทางเนี้ยมันออกนอกเส้นทางก็คือทางขวาเนี่ยคือจะกลับไปทางเข้าเลยแต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่าโอเวอร์60 มิลเลยวะเนี่ยมีป้ายเห็นปะก็คือเดินอีกประมาณ60 นาทีแล้วชั่วโมงนึงนะมันน่าจะเดินอ้อมไกลมากเอาไงดีแล้วตอนนี้มันก็บ่าย3แล้วเราคิดว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปทางนี้นะคือถ้าตามแมปอะตรงนี้มันกึ่งกลางพอดีไว้เห็นปะมันกึ่งกลางเส้นเห็นปะเราเดินตรงนี้ปึ๊บเนี่ยนี่คือตรงกลางแหละเดินกลับอีกครึ่งนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจุดเมื่อกี้60 นาทีอะเราไม่รู้ว่ามันแยกไปทางไหนไว้เพราะมันฉีกออกตรงนี้แหละแล้วมันไม่มีเส้นทางเรากลัวว่ามันจะแบบ หลงหรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจว่ะก็เดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกันเอาแบบเซฟเพราะตอนนี้คือเราก็เดินมาเกือบชั่วโมงแล้วนะก็คือเส้นทางเลคโชติโกะเมื่อกี้ที่ชี้ไปทางนู้นจะมี60 นาทีเหมือนทางเข้ามันจะเขียนว่าสามารถขับรถไปได้แบบไม่ไกลแล้วก็เลยคิดว่าก็เดี๋ยวเราขับรถไปก็ได้ถ้าเกิดว่าอยากดูตอนนี้เราเอาเซฟก่อน เดินกลับไปที่ทางเข้าและในปัจจุบันป่าแห่งนี้กำลังเผชิญหน้ากับความย้อนแย้งครับเมื่อผืนป่าแห่งนี้กลายเป็นสมรภูมิแห่งความขัดแย้งระหว่างความสวยงามอันบริสุทธิ์ของธรรมชาติกับประวัติศาสตร์อันมืดมนที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้หลั่งไหลเข้ามาเหรียญด้านแรกของป่าแห่งนี้คือมุมมองของดาร์กทัวริซึมหรือการท่องเที่ยวเชิงโศกนาฏกรรมโดยชื่อเสียงอันโด่งดังจากในอดีตทำให้ป่าแห่งนี้กลายเป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวสายดาร์กครับรวมถึงคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ต้องการความตื่นเต้นแต่การหลั่งไหลเข้ามานี้กลับมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติเดินออกนอกเส้นทางที่เจ้าหน้าที่กำหนดเอาไว้เพื่อออกตามหาความสูญเสียในป่าแห่งนี้เพื่อเรียกยอดวิวครับจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงแต่ในความเป็นจริงอีกด้านนั้นผืนป่าแห่งนี้ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่และเป็นหนึ่งในเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่สมบูรณ์และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นตลอดเส้นทางเดินป่าที่เป็นทางการคุณจะได้พบกับความมหัศจรรย์ของถ้ำหินลาวาโบราณอย่างเช่นถ้ำน้ำแข็งนารุสาวะที่มีเสาน้ำแข็งธรรมชาติแข็งตัวตลอดปีหรือถ้ำลมฟูกากุสถานที่เหล่านี้คือจุดเช็คอินยอดนิยมของกลุ่มนักเดินป่านะครับนี่คือความจริง2ด้านของป่าแห่งนี้สถานที่ที่ธรรมชาติไม่ได้เลือกให้เรามองมุมนี้แต่เป็นมนุษย์เองต่างหากที่แต่งตั้งเรื่องราวและความหมายให้แตกต่างกันไปตามมุมมองป่าแห่งนี้จึงยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไปคือการเป็นบ้านของต้นไม้นับล้านต้นที่รอคอยให้ผู้คนเข้ามาสัมผัสทั้งในแง่ของความลึกลับและความงดงามทางธรรมชาติครับในอย่างต้นไม้ใหญ่ที่มันล้มใช่ปะมันเคยตั้งตรงมาก่อนแล้วมันก็หักลงมาใช่ไหมที่เราคิดดูคนที่เดินผ่านมาแล้วมันล้ม มันล้มแบบมันล้มต่อหน้าต่อตาน่าจะหลอนอยู่นะคงตกใจอ่ะเหมือนกับที่เราไปเนี่ยตรงศาลที่มันมีถ้ำลงไปแล้วมันก็จู่ๆกอไผ่ล้มอ่ะน่าจะฟิลเนี่ยแบบตกใจมาก
มันก็จะเก่ามากแหละต้นไม้มันบางทีคือรากพวกที่มันขึ้นมาเงี้ยคือมันขุดลึกลงไปข้างล่างไม่ได้เว้ยเพราะว่าข้างล่างมันไม่ใช่ดินใช่ไหมมันเป็นหินลาวาพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นทะเลสาบใช่ปะแล้วมันก็เคยเกิดภูเขาไฟฟูจิมันระเบิดแล้วมันก็ลงมาบริเวณตีนภูเขาแล้วมันก็แข็งเซตตัวใช่ไหมจนกลายเป็นแผ่นดินอะไรเงี้ยแล้วเหมือนรากต้นไม้มันลงไปไม่ได้ต้องแบบเลยขึ้นมาด้านบนมันก็เลยทำให้แบบว่าไม่รับสารอาหารเพียงพออะไรเงี้ยมั้งก็เลยเกิดแบบต้นไม้ล้มในป่าไม่รู้มันขึ้นไปข้างบนได้ไงเห็นไหมนี่คือหินใช่ปะหินลาวาก้อนใหญ่เลยแต่ต้นไม้ไปขึ้นข้างบนแล้วมันก็ยิงขึ้นไปเนี่ยเห็นรากปะรากมันก็ชอนชัยตามหินนะลงมาตรงนี้ไว้เนี่ยลงมาใต้ดินแล้วมันก็รับสารอาหารจากข้างล่างขึ้นไปแปลกดิเดี๋ยวลองเดินตรงไปข้างบนน่าจะเดินได้นะแต่ตรงนี้มันดูน่ากลัวมากเลย ไม่เป็นไรมั้งตรงนี้เหมือนเป็นหลุมลงไปโอเคเรากลับกันดีกว่าเดี๋ยวเราตกตอนนี้คือพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะตอนนี้เวลาประมาณบ่าย3:37ตรงนี้สวยนะเอาจริงถ่ายรูปได้เลยเดี๋ยวเราเก็บรูปตรงนี้นะดูดิถ้ามันไม่ได้ขึ้นต้นเดียวนะเว้ย2 ต้นนะมีต้นที่3ตรงนี้แต่เหมือนไปไม่รอดหักก่อนเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเลคเมื่อกี้ที่เราตัดมาไม่รู้ว่าไปแล้วมันมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าตรงนี้เหมือนเป็นป้ายเก่าจะเก่ามากมองไม่ออกว่า เราอยู่ตรงไหนอะไรไงตรงนู้นปะตรงนั้นน่าจะยูอาเฮียนะจุดแดงๆเดี๋ยวเราลองไปดูเลคชิโกะอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะสวยไหมหรือว่ามีอะไรไหมเดี๋ยวเราลองไปดูมาโผล่ลานจอดรถตรงนี้พอดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้มันได้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อก็ได้นะมีป้ายเตือนระวังหมีด้วย คือออกมาแล้วเพิ่งรู้ออกมาแล้วเพิ่งจะรู้นี่ไงระวังหมีออกมาแล้วเพิ่งรู้ครับตรงนั้นไม่มีอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าต้องระวังมากมั้งหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้เตือนข้างหน้าทางเข้าตรงนั้นอาจจะแบบไม่ได้มีชุกชุมแต่ก็เพิ่งเจอตรงทางออกสุดท้ายนะครับสิ่งที่ล่ำลือกันว่าป่าแห่งนี้มีแต่ความมืดมนมีแต่เรื่องราวที่สูญเสียผมกลับไม่ได้รับความรู้สึกนั้นเลยครับกลับพบเจอกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เราอาจจะหาได้ค่อนข้างยากในแถบเอเชียบ้านเราต้นไม้ที่ขึ้นและชอนชัยตามหินลาวามันดูแปลกตามากครับอากาศเย็นๆที่เราได้มาสัมผัสมันทำให้เราเหมือนอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งจริงๆความเงียบที่หลายคนบอกว่ามันน่าวังเวงผมกลับได้ยินเสียงความคิดของตัวเองว่าโชคดีแล้วที่เราได้มาอยู่ตรงนี้เรายังมีวันธรรมดาที่ทำให้เรามีความสุขอยู่ผู้คนในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีจุดประสงค์มาที่ป่าแห่งนี้เพื่อทำอะไรบางอย่างพวกเขาคงมีเรื่องอะไรที่หนักใจมากจนพวกเขาแบกรับไม่ไหวอีกต่อไปก็ได้แต่พูดกับพวกเขาในใจในทุกก้าวที่ผมเดินผ่านครับขอให้พวกเขาได้อยู่ในภพภูมิที่ดีมีโอกาสครั้งหน้าถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ร่วมโลกกันอีกครั้งหนึ่งขออย่าให้เจออะไรที่ลำบากใจอีกเลยสุดท้ายนี้ผมคงจะฝากเสียงธรรมชาติไว้ในช่วงท้ายของคลิปเหมือนเดิมนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ลองฟังเสียงธรรมชาติของป่าแห่งนี้ทุกคนจะไม่รู้สึกถึงความมืดมนหรือความหดหู่เลยแม้แต่นิดเดียวครับและป่านี้อาจจะเงียบกว่าสถานที่เราเคยไปมาสักหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าความเงียบและเสียงเบาๆของธรรมชาติในสถานที่แห่งนี้จะทำให้เรื่องหนักๆในใจของทุกคนตอนนี้มันเบาๆลงไปได้บ้างครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอให้วันนี้ที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ